สำหรับผู้ชมจากประเทศอื่นนะครับผมจะพยายามใส่ซับไตเติลภาษาอังกฤษไว้ให้นะครับผม I'll try my best to add English subtitle for those who don't speak Thai. This video may contain some local jokes, some chit chats, or other nonsense that might not be able to translate into English directly. So I hope you don't mind. Thank you. สวัสดีครับผมมิสเตอร์ชวานะครับผมเราไม่ได้พบกันมาเกิน1 ปีแล้วนะครับผมถือเป็นโอกาสที่ดีมากที่ผมจะได้ทำวิดีโออีกผมทำปีละวิดีโอนะครับผมก็วิดีโอนี้พิเศษหน่อยนะครับผมจริงๆพิเศษทุกวิดีโอนั่นแหละเพราะว่ามีผมครับผมก็ผมดูแก่ลงนิดหน่อยแล้วก็ดูทรุดโทรมนิดนึงแต่ว่าความหล่อมันก็ยังคงไม่ไปไหนอ่ะต้องยอมรับเรื่องนี้ครับผมก็โอเคสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือเครื่องวัดคุณภาพอากาศนะครับผมเนี่ยเครื่องนี้ Air Gradient Open Air ครับผม Air Gradient Open Airเป็นเครื่องวัดอากาศแบบ outdoor นะครับที่วัดค่าคุณภาพอากาศได้หลากหลายเลยล่ะแต่ว่าก่อนเราจะเริ่มเนี่ยผมเพื่อความโปร่งใสนะครับผมต้องสำแดงต่อผู้ชมวิดีโอนี้ว่า Air Gradient ให้อุปกรณ์นี้กับผมมานะครับผมแต่ว่าไม่ได้จ่ายเงินเพื่อให้มารีวิวหรือว่าโฆษณานะครับและแน่นอนว่าเนื้อหาแล้วก็การนำเสนอทั้งหมดเนี่ยผมเป็นคนควบคุมแล้วก็ความคิดเห็นที่ผมจะนำเสนอคือความคิดเห็นตามตรงที่ผมคิดแล้วก็คิดเห็นทั้งหมดนะครับผมจะชื่นชมวิพากษ์วิจารณ์ด่าสาปแช่งผลิตภัณฑ์ตามความคิดของผมเองอย่างอิสระเสรีนะครับผมซึ่งก็เป็นนโยบายของ Air Gradient ด้วยที่เขายอมรับการสื่อสารแบบตรงไปตรงมานะครับผมแล้วก็จริงๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็อยากให้บริษัทอื่นๆรวมถึงอะไรก็ตามที่วัฒนธรรมในการรีวิวผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่อยากให้สื่อสารแบบตรงไปตรงมานะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเบื่อที่จะดูรีวิวที่มันตอแหลที่ยกย่องผลิตภัณฑ์ทั้งวิดีโอแต่ก็นั่นแหละผมไม่ได้จะสั่งสอนใครได้นะครับผมคือคนมันต้องกินต้องใช้ก็อย่างนั้นโอเคบ่นจบละก็สรุปคือการ การให้อุปกรณ์ฟรีนี้มาซื้อผมไม่ได้แล้วก็ต่อให้เป็นเงินก็ซื้อผมไม่ได้เหมือนกันถ้ามันไม่มากพอนะครับผมโอเคก็ยังไงล่ะก็ผมก็ว่าคนอื่นตอแหลไปแล้วก็หวังว่าในอนาคตผมจะมีโอกาสได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ตอแหลแล้วได้พูดอะไรตอแหลจะได้ตังค์เยอะๆบ้างนะครับผมจะพยายามครับผมถึงวันนั้นก็ทัวร์ลงได้เลยโอเคจบการสำแดงความโปร่งใสนะครับผมเข้าเรื่องนะครับAir Gradient Open Air เครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบสมาร์ทแน่นอนอะไรก็ต้องสมาร์ทนะครับผมคำว่าสมาร์ทคืออะไรสมาร์ทในที่นี้ของผมก็ไม่มีอะไรมากก็คือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เชื่อมผ่าน Wi-Fi นะครับผมแล้วก็มันก็มีแดชบอร์ดให้ก็พูดให้เข้าใจง่ายคือมันก็เหมือนเป็นแอปนั่นแหละแต่ว่ามันดูผ่านเบราว์เซอร์นะครับผมดูด้วยโทรศัพท์คอมหรือว่าอะไรก็ได้แท็บเล็ต iPad ครับผมขอให้มีเน็ตนะแล้วก็พูดถึงสมาร์ทโฮมก็คือมันเชื่อมต่อเข้า Home Assistant ได้นะครับแต่ว่าเอาเข้า Google Home Amazon Alexa แล้วก็ Apple Home ไม่ได้ซึ่งจริงๆก็อาจจะมีทางเอาเข้าได้บ้างบางค่านะครับผมเช่นพวกค่าอุณหภูมิความชื้นแต่ว่ามันไม่ได้เป็น native support นะครับผมดังนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยเล่ากันต่อไปเลยกันพูดถึงAir Gradient Dashboard เนี่ยคือมันก็เป็นคล้ายๆแอปแหละแต่ว่ามันใช้ผ่านเบราว์เซอร์นะครับผมมันเป็น progressive web app นะครับผมก็คือมันไม่ต้องติดตั้งผ่าน Play Store App Store อะไรอย่างนั้น
เช่นเราใช้พวก Google Chrome อะไรแบบนี้ก็เราก็ดูได้แต่ว่าเราก็ต้องสมัคร Account Air Gradient ก่อนแล้วก็ Set up มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับถ้าเราซื้อมันมาแล้วก็มา Set up ด้านหลังมันก็จะมี QR code ให้เชื่อมต่อเข้าไปในตัวมันก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็จะเชื่อมต่อไปที่สแกน QR code อีกอันหนึ่งเพื่อเข้าไปในแดชบอร์ดแล้วก็ไปตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งแดชบอร์ดมันก็จะเก็บข้อมูลไว้ในคลาวด์ของ Air Gradient ก็คือข้อมูลที่แบบคุณภาพอากาศที่มันวัดได้จากเครื่องนี้ก็จะไปส่งขึ้นคลาวด์ของ Air Gradient นะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ใช้แดชบอร์ดนี้ก็ได้นะสำหรับบางคนที่อาจจะคิดว่าเราไม่อยากแชร์ข้อมูลเราเป็นห่วงความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยไม่อยากเผยแพร่ข้อมูลใดๆกับใครได้เลือกได้ครับผมไม่บังคับพูดถึงการเซตอัพคือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะมันไม่ยากหรอกแต่ว่าประสบการณ์ของผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญเล็กน้อยนะครับผมก็นั่นแหละแต่ว่าเราจะไม่กล่าวถึงขั้นตอนอะไรมากเลยกันเพราะว่ามันจะมีบอกชัดเจนอยู่แล้วถ้าเราสแกน QR code ว่าให้ทำอะไรในแต่ละขั้นตอนอย่างเงี้ยก็จริงๆถือว่าไอ้แดชบอร์ดเนี้ยมันดีมากฟังก์ชันมันค่อนข้างครบนะครับผมแล้วก็ละเอียดมากๆแสดงชาร์ตก็คือกราฟนั่นแหละต่างๆดูข้อมูลย้อนหลังได้ตามที่เราต้องการตามระยะเวลาที่เรากำหนดมีให้เราจัดการนะครับแล้วก็สามารถ export ข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ CSV ได้ด้วยแล้วก็มีเมนูให้ calibrate sensor ของเราได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าแจ้งเตือนได้ด้วยแต่ว่าจากที่ผมลองเนี่ยคือมันเป็นการแจ้งเตือนเข้าอีเมลนะมันจะไม่ใช่ push notification แบบว่าเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์เหมือน Line อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันพัง เองหรือว่าผมตั้งค่ายังไม่เป็นก็ไม่แน่ใจโอเคก็คือข้อมูลแล้วก็เครื่องมือต่างๆในแดชบอร์ดเนี่ยมันครบครันมันเยอะมากนะครับผมละเอียดมากจนผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้คือมันดีมันละเอียดสำหรับคนที่ต้องการแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้ใช้ทั่วไปนักนะครับผมในความคิดเห็นของผมนะผมไม่รู้ว่าจริงๆคนอื่นจะคิดเห็นยังไงหมายถึงคนทั่วๆไปที่อยากรู้แค่ว่าคุณภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงกูควรทำตัวอย่างไรเมื่อคุณภาพอากาศเป็นอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลที่แบบข้อมูลเยอะจำนวนมากแล้วข้อมูลละเอียดมันเนิร์ดจัดเลยครับผมสำหรับพวกคนหมกมุ่นอย่างผมหรือว่าพวกนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์หรือว่าหน่วยงานที่จะเอาข้อมูลไปตีความต่อแล้วค่อยแปลเป็นภาษาคนให้คนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายอะไรแบบนั้นนะครับผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนเหล่านี้มากกว่าผู้ใช้ทั่วไปดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวเลือกแบบ easy dashboard สำหรับคนธรรมดาได้ไหมคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยเอาแบบดูง่ายๆอย่างเงี้ยก็น่าจะดีครับผมในความเห็นของผมอันนี้มันเนิร์ดไปหน่อยแล้วก็มันก็มีAPI ให้เราดึงข้อมูลเอาข้อมูลไปใช้ได้ตามใจชอบด้วยนะครับผมแต่ว่าเอาเถอะผมทำไม่เป็นนะครับผมไม่ใช่ developer นะครับผมไม่ใช่อะไรเลยนะครับผมใครทำเป็นแล้วก็คิดว่าสนใจก็ผมก็คิดว่าดีครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Air Gradient อีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวยี่ห้อมันน่ะมันค่อนข้างมีชื่อเสียงในแวดวงการตรวจวัดคุณภาพอากาศอยู่แล้วเครื่องตรวจวัดพวกนี้นะครับผมคือพวกเว็บรีวิวต่างประเทศทั้งแบบรีวิวเกี่ยวกับเครื่องวัดคุณภาพอากาศโดยเฉพาะหรือว่ารีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมเซนเซอร์อะไรพวกนี้ก็มีจำนวนมากที่รีวิวอุปกรณ์ของ Air Gradient ไว้นะครับผมแต่ว่าคือผมก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้แหละว่าจริงๆแล้ว Air Gradient เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะที่เชียงใหม่ครับผมตอนแรกก็แปลกใจว่ามันเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าวะ แต่ว่าโอเคดูแล้วของแท้โอเคอุปกรณ์ Air Gradient เนี่ยมัน made in Thailand นะครับผมเป็นอุปกรณ์ made in Thailand ผมเข้าใจว่าน่าจะ assembly ในประกอบในประเทศไทยแหละส่วนชิ้นส่วนอื่นๆผมไม่รู้ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากแม้ว่าผมจะไม่ใช่พวก
ชาตินิยมเท่าไหร่ก็ตามทีนะครับผมแต่ว่ามันก็ถือว่าน่าภาคภูมิใจที่เราได้เห็นผลิตภัณฑ์แบบที่เราหมกมุ่นนะอยู่ในประเทศไทยผลิตในไทยเพราะว่าในความเห็นของผมอะในประเทศไทยมันไม่ค่อยมีบริษัทขนาดเล็กที่สามารถไปปรากฏตัวแบบinternational ได้บ่อยเท่าไหร่ส่วนมากก็อาจจะเป็นบริษัทที่ใหญ่ๆไปเลยนะครับผมโดยเฉพาะด้านอุปกรณ์ IoT อะไรพวกนี้นะก็คือเท่าที่ผมรู้อะบริษัทนี้เขาขายในต่างประเทศมากกว่าเน้นขายต่างประเทศไม่ได้เน้นตลาดไทยเพราะว่าตลาดไทยเขามีไว้ขายผักผลไม้ ผมจะไม่เล่นมุกนี้แล้วโอเคเขาไม่ได้เน้นทำตลาดในประเทศไทยครับผมแต่ก็เอาเป็นว่าค่อยพูดเรื่องนี้วันหลังแล้วกันผมไม่ได้มาบรรยายวิชาบริหารธุรกิจนะครับผมแค่นี้คนดูก็เบื่อแล้วมั้งแล้วก็อีกเรื่องที่น่าสนใจคือถ้าเราอยากแชร์ข้อมูลคุณภาพอากาศไปที่ฐานข้อมูลแบบ Open Source แบบเปิดของ Air Gradient แล้วก็พาร์ทเนอร์ของเขาอย่าง OpenAQ อย่างเงี้ยอันนี้เราก็สามารถเลือกแชร์ได้นะครับหรือจะไม่แชร์ก็ได้นะแล้วแต่เราถ้าเราเลือกแชร์ข้อมูลมันก็จะเป็นเหมือนสาธารณประโยชน์อย่างเงี้ยต่อชุมชนต่อใครก็ตามที่ต้องการใช้ข้อมูลคุณภาพอากาศก็คือแอปอื่นๆอย่างที่เราคุ้นเคยผมจะยกตัวอย่างพวก Air Visual ของ IQ Air อะไรแบบนี้ที่คนนิยมกันมันก็ไปเอาข้อมูลบางส่วนเนี่ยมาจาก Air Gradient ด้วยนี่แหละเพราะว่า Air Gradient มันเป็นฐานข้อมูลแบบเปิดดังนั้นทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เอาข้อมูลจากในนั้นไปใช้ได้นะครับผมโอเคมาดูกล่องก็ง่ายๆเลยเป็นกล่องลูกฟูกกระดาษนะครับผมมีคำอธิบายเล็กๆน้อยๆอยู่รอบๆนะครับผมแล้วก็เป็นสีน้ำเงินที่เป็นสีประจำของยี่ห้อนะครับผมแล้วก็มีบอกว่ามาจากบริษัทอะไรในประเทศไหนประเทศไทยอยู่แม่ริมเชียงใหม่อะไรก็ตามทีนะครับผมไม่เคยไปหรอกผมไม่เคยไปไหนเลยนะครับผมนอกจากเซเว่นในกล่องมันก็จะมีกระดาษมาให้2แผ่นหนึ่งก็จะเป็นเอกสารสำแดงเกี่ยวกับข้อมูลมาตรฐานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมข้อมูลเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ของ FCC ครับผมซึ่งคนทั่วไปก็ไม่ได้อยากอ่านกันหรอกแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นจดหมาย thank you จดหมายขอบคุณนะครับผมที่ Air Gradient เขาขอบคุณเราที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วก็ร่วมแบ่งปันฐานข้อมูลถ้าเป็นไปได้แล้วก็มีลายเซ็นของCEO นะครับคุณอาคิมฮอกเป็น CEO ของ Air Gradient เซ็นเองกับมือเลยนะครับผมก็น่าจะกับมือแหละแล้วก็จะมีสาย USB Type A to C นะครับผมก็คือหัว USB แบบหัวใหญ่ปกติไปหา USB Type C มาให้ความยาว4เมตรถ้าจำไม่ผิด4เมตรแหละถือว่ายาวนะถือว่ายาวมาให้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนะมันไม่มีอะแดปเตอร์จ่ายไฟมาให้นะครับผมดังนั้นเราต้องไปหาซื้อเองนะครับผมจากที่ลองดูคืออะแดปเตอร์ USB มาตรฐานเนี่ยทั่วไปแบบ5โวลต์2แอมป์ก็โอเคแล้วใช้ได้นะครับผมก็เลือกซื้ออันที่มันดีๆอย่าให้มันระเบิดหรือว่าให้ไฟดูดด้วยแล้วกันก็ตามสเปคคือเขาก็แนะนำให้ใช้5โวลต์2แอมป์แต่ว่าจากที่ผมทดลองจริงๆคือ5โวลต์1แอมป์มันก็ใช้ได้นะแต่ว่าผมแนะนำว่าก็ใช้ตามสเปคก็ดีกว่าคือ5โวลต์2แอมป์นะครับผมหรือว่าใครจะใช้กับเครื่องชาร์จที่เป็น Type C ก็ได้นะก็คือเราจะแปลงเราต้องมีตัวแปลงนิดหน่อยจาก C ไปหา A แล้วมันค่อยจะไป C ที่ตัวเครื่องอีกทีนั่นแหละซึ่งมันก็สื่อสารกันได้แล้วก็ไฟก็เข้านะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็จากการทดลองวัดไฟดูแล้วเนี่ยหมายถึงการใช้พลังงานเนี่ยนะคือมันต่ำมากนะครับผมวัดดูแล้วมันไม่เคยใช้ไฟเกิน 2.5 วัตต์เลยนะแต่ว่าผมคิดว่ามันก็อาจจะแตกต่างกันไปแบบในแต่ละสภาวะการใช้งานก็ได้อันนี้ผมทดสอบในบ้านทดสอบอินดอร์ทั้งที่มันเป็น
สำหรับ outdoor แต่ว่าเอาเถอะอันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมก็ถือว่าใช้ไฟต่ำมากนะครับผมไม่ต้องกังวลว่ามันจะเพิ่มค่าไฟอะไรมากนะครับผมเพราะว่ามันน้อยมากมันน้อยจนแทบไม่รู้สึกเลย 2.5 วัตต์คือใช้ไฟน้อยกว่าเราชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือว่าใช้ไฟน้อยกว่าแบบกล้องวงจรปิดเล็กๆที่เราติดตามบ้านหรือว่าวางไว้ตามบ้านในพวกนั้นอีกนะครับผมแล้วก็เผื่อว่าใครอยากรู้นะครับผมทดลองใช้กับ power bank Cooktech รุ่น10,000 มิลลิแอมนะครับผมตัวนี้มันรหัสอะไรวะ PB 100P นะครับผม10,000 มิลลิแอมหรือว่าจะเป็นประมาณ 35-36 วัตต์ชั่วโมงนะครับผมมันสามารถจ่ายไฟให้ Air Gradient Open Air ได้ประมาณ23 ชั่วโมงก่อนที่แบตจะหมดนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ทดลองในห้องอีกนั่นแหละอุณหภูมิประมาณอุณหภูมิห้องแวดล้อมคือ 26-30 องศาเซลเซียสประมาณนี้แต่ว่าถ้าคุณเอาไปใช้ในขั้วโลกใต้หรือว่าขั้วโลกเหนือหรือว่าในที่เป็นแถบอบอุ่นหรือว่าแถบหนาวเย็นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะอยู่ได้น้อยกว่านี้นะครับผมแต่ก็ช่างเถอะผมคงไม่ไปทดสอบไกลขนาดนั้นหรอกอันนี้ก็เอามาดูเผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ Cooktech PB 100P Power Bank เมื่อกี้ที่ผมว่าอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าถ้าอยากสปอนเซอร์ก็รีบมาเลยครับผมคือมันสามารถชาร์จหมายถึงว่าเสียบชาร์จเข้าไปใน power bank ในขณะเดียวกันก็เอา power bank ไปชาร์จให้ไปจ่ายไฟให้ไอตัว open air ได้ในเวลาเดียวกันทำให้ไอตัว power bank ตัวเนี้ยมันทำงานเหมือนเป็น UPS ก็คือเครื่องสำรองไฟได้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าไฟดับอย่างเงี้ยไอเครื่องวัดคุณภาพอากาศของเรามันยังจะทำงานต่อไปได้จากที่ทดลองดูคือมันลื่นไหลดีนะหมายถึงว่าถ้าไฟดับตัว Open Air ก็จะยังทำงานต่อได้แบบไร้รอยต่อนะครับผมแต่ว่าก็อย่าลืมว่าเราก็ต้องไปมี UPS ให้กับ Wi-Fi router ของเราด้วยเพราะว่า Open Air มันต้องต่อกับ Wi-Fi router นะครับผมแล้วก็ต้องภาวนาว่าถ้าไฟดับแล้วก็อย่าให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของเราไฟดับไปตามเร็วๆนี้นะครับผมไม่งั้นมันก็ถ้าไฟดับนานมันก็ดับกันหมดแหละแต่ว่าไอ้พูดถึงเรื่องการใช้ power bank เป็น UPS เนี่ยผมคิดว่ามันก็มีสิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือผมไม่รู้ว่าระยะยาวมันจะมีข้อเสียข้อดีอะไรยังไงบ้างไหมเพราะว่า power bank เขาไม่ได้โฆษณามาว่าให้เอามาใช้แบบเป็น UPS อย่างเงี้ยที่แบบทั้งชาร์จแล้วก็ดิสชาร์จตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับผมมันไม่ได้โฆษณามาให้ใช้แบบนั้นแต่ก็เอาเป็นว่าทดลองให้ดูก็แล้วกันว่ามันใช้ได้ส่วน power bank อีกตัวที่ผมลองให้ทำงานเป็น UPS ก็คือ Xiaomi รุ่น PB 1030 ZM 1030 ZM นะครับผมเป็น Xiaomi 33 วัตต์Pocket Edition Pro นะครับผมเนี่ยมีมอกอด้วยนะเห็นปะเนี่ยโอเคตัวนี้ก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับผมราคาประมาณ700 บาทนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ไร้รอยต่อก็คือว่าพฤติกรรมของมันเนี่ยเวลาแบบยังไงล่ะถ้าสมมุติไฟดับมันจะตัดการเชื่อมต่อไปช่วงหนึ่งแล้วค่อยจ่ายไฟต่อนะครับผมแล้วก็ถ้าไฟมามันก็จะตัดการเชื่อมต่อไปช่วงหนึ่งแล้วค่อยจ่ายไฟต่อก็คือมันไม่ได้ไร้รอยต่อเหมือนกับ Cooktech ไอตัวเมื่อกี้ครับผมคือผมเข้าใจว่า power bank ยี่ห้ออื่นที่ราคาสูงหน่อยแบบเกิน 1,500 อย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ได้หลอกขายนะในปัจจุบันส่วนมากก็น่าจะทำได้เหมือนกันในการทำเป็น UPS อย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเราจะหาข้อมูลได้น้อยมากเพราะว่าเขาจะไม่ได้โฆษณาไว้ผู้ผลิตเขาไม่ได้อยากให้ใช้อย่างนี้หรอกมันก็ต้องทดลองกันเอาเองแล้วก็รับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับผมระวังอัคคีภัยด้วยโอเคก็ดูที่ตัวมันภายนอกก็ดูง่ายๆนะครับผมเหมือนกล่องพลาสติกทั่วไปนะครับผมเขาโม้ว่ามันป้องกัน UV ได้ป้องกันน้ำได้แต่ว่าแช่น้ำไม่ได้นะแต่ว่ากันน้ำได้ก็หวังว่ามันจะทนกว่าปกติ
กว่าพลาสติกปกติหน่อยเมื่อโดนแดดโดนฝนนะครับผมคือมันมีความหนาพอสมควรเลยนะหนาแข็งแรงแล้วก็คำแนะนำของเขาคือถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้มันโดนแสงแดดโดยตรงจะดีที่สุดนะครับผมด้านหลังมันก็จะมีตัวยึดให้ยึดกับหัวสกรูเหมือนนาฬิกาแขวนผนังนะครับแล้วก็มีช่องให้ยึดกับพวกเสาอะไรอย่างเงี้ยด้วยซิปไทพวกเคเบิลไทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะง่ายที่สุดละแล้วมันก็มีรูเล็กๆไว้ยึดกับสกรูหรือว่าอะไรก็ตามทีเพื่อไม่ให้ขโมยสามารถถอดตัวเครื่องออกไปได้ง่ายๆนะครับผมแต่ว่าจริงๆถ้าใครจะขโมยมันก็ถอดได้นั่นแหละแค่ถ่วงเวลาไว้เฉยๆส่วนด้านในก็เปิดไม่ยากนะครับผมมันจะมีสกรู4ตัวยึดฐานนะครับผมทั้ง4ด้านทั้ง4มุมต้องใช้ไขควง Torx 6นะครับผม T6 ในการเปิดในการขันสกรูออกนะครับผมใช้ไขควงธรรมดาไม่ได้นะคุณต้องใช้หัวแบบ Torx 6นะแล้วก็พอเปิดมามันก็จะเจอกับแผงวงจรแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมไอการใช้การวางคอมโพเนนต์ของเขามันจะเป็นแบบโมดูลมันไม่ได้เป็นแบบติดกันทั้งหมดเป็นชิ้นเดียวนะครับผมเขาทำแบบนี้เพื่อให้มันซ่อมได้ง่ายเช่นสมมติว่าเซ็นเซอร์วัดฝุ่นเสียแต่ว่าเซ็นเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์ยังใช้ได้เซ็นเซอร์อย่างอื่นยังใช้ได้เราก็เปลี่ยนแค่เซ็นเซอร์วัดฝุ่นโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อทุกอย่างใหม่นะครับผมแล้วก็ในเว็บ Air Gradient เนี่ยมันก็มีอะไหล่ขายด้วยส่วนคอมโพเนนต์ข้างในเผื่อใครอยากรู้นะครับผมอันนี้ก็ลึกขึ้นมาหน่อยแต่ว่าผมจะไม่เจาะรายละเอียดนะเพราะว่าผมไม่ฉลาดพอที่จะพูดเชิงลึกนะครับผมตัว microcontroller เนี่ยมันจะใช้เป็น Espressif ก็คือ ESP32 C3 mini นะครับผมส่วนเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นแล้วก็วัดฝุ่น PM มันจะใช้ Plant Tower PMS 5003T เซ็นเซอร์วัดฝุ่นยี่ห้อ Plant Tower เนี่ยมันเป็นยี่ห้อเดียวที่ใช้ในเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi หลายๆรุ่นที่เรารู้จักกันนะครับผมส่วนเซ็นเซอร์วัดคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 ก็จะเป็น SenseAir S8 S8 SenseAir S8 นะครับผมส่วนเซ็นเซอร์วัด VOC ก็คือสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายนะครับผมแล้วมันก็จะวัดใน NOx เนี่ยมันคือพวกสารกลุ่มมันน่าจะเป็นอะไรวะไนโตรเจนออกไซด์คือมันใช้ยี่ห้อ Sensirion รุ่น SGP41 นะครับผมใครสนใจข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับคอมโพเนนต์พวกนี้ก็ไปหาอ่าน Data Sheet ดูได้นะครับผมไปหาอ่านกันเองเพราะว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้เชี่ยวชาญพอที่จะบรรยายทางเทคนิคให้ฟังนะครับผมโอเคก็ถามว่า Air Gradient Open Air มันวัดค่าอะไรได้บ้างอุณหภูมิความชื้น CO2 ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ NOx ก็คือสารกลุ่มพวกไนโตรเจนออกไซด์อินเด็กซ์แล้วก็ซึ่งไนโตรเจนออกไซด์มันจะเป็นแก๊สที่ส่วนมากมาจากพวกยานพาหนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ VOC ก็คือ volatile organic compounds แปลเป็นภาษาไทยคือสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายครับผมมันมีเยอะนะสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายที่เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆเช่นฟอร์มาลดีไฮด์หรือว่าอะไรก็ตามที่มันอยู่ในสีทาบ้านบ้างอยู่ในเฟอร์นิเจอร์อยู่ในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างเงี้ยแล้วก็วัดพวก PM นะครับผม PM เนี่ยมันจะวัดได้หลาย PM เลยนะทั้ง PM 0.3 PM 1 PM 2.5 แล้วก็ PM 10นะครับผมส่วนความแม่นยำอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่รู้จริงๆเพราะว่าผมไม่มีเครื่องสอบเทียบที่จะใช้เป็นตัวอ้างอิงได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่จะวัดเป็นใช้อ้างอิงได้มันเป็นอุปกรณ์ในระดับที่แพงมากแต่ว่าผมลองเอาจากเซนเซอร์ที่ผมมีอยู่ตัวอื่นที่มาเทียบกันนะครับผมมันก็ได้ผลว่าเทรนด์ของกราฟแนวโน้มของกราฟเนี่ยมันก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับผมคือมัน correlate กันคาร์บอนไดออกไซด์ผมเทียบกับสวิตช์บอร์ด
Meter Pro CO2 นะครับผมที่ใช้เซนเซอร์ยี่ห้อ Sensirion รุ่น SCD40 ส่วน PM 2.5 ผมเทียบค่าที่ได้จากเครื่องฟอกอากาศของผมก็คือ Xiaomi Air Purifier 2S นะครับผมซึ่งมันก็น่าจะใช้เซนเซอร์ Plant Tower เหมือนกันกับ Open Air นี่แหละแต่ว่ามันใช้คนละรุ่นมันน่าจะใช้ไอ้ Xiaomi นะมันน่าจะใช้เป็น Plant Tower PMS 9003M หรือไม่ก็ในซีรีส์ 9000 นี่แหละแต่ว่าอันนี้ผมหาข้อมูลที่ชัดเจนมายืนยันไม่ได้แล้วก็ไม่เคยถอดมันมาดูด้วยอันนี้ก็ลองไปหากันเองแล้วกันถ้าอยากรู้มากกว่านี้ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง Smart Home โดยเฉพาะกับ Home Assistant อันนี้ผมชอบนะครับผมเพราะว่าผมใช้ Home Assistant เป็นหลักแล้วตอนนี้แล้วก็มันเซตอัพง่ายมากนะครับผมในการเซตอัพไอ้ Open Air เนี่ยจากที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ในตอนแรกที่พูดไปแล้วมันก็จะไปอยู่ในวง LAN ของ Wi-Fi เรานี่แหละมันก็จะปรากฏขึ้นมาเลยในถ้าเราติดตั้ง Integration Air Gradient ซึ่งมันเป็น Integration แบบ Native แบบ Official ของใน Home Assistant เลยเราไม่ต้องไปหาเป็น Add-on หรือว่าอะไรมาติดตั้งเพิ่มนะครับผมค่าทุกค่าที่ว่ามา PM Nitrogen Oxide VOC CO2 อะไรก็ตามทีมันเข้ามาใน Home Assistant เป็น Entity Sensor หมดเลยนะครับผมรวมถึงพวก configuration แบบว่าพวก calibration อย่างเงี้ยเราสามารถ calibrate ค่าต่างๆผ่าน Home Assistant ได้ด้วยถือว่าครบมากๆจบเลยครับผมเหมาะมากกับพวกหมกมุ่นที่ใช้ Home Assistant แล้วก็นอกจาก Home Assistant มันจะเชื่อมต่อกับ Homey ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่เคยใช้นะ Homey ก็ไม่พูดถึงขอผ่านแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้คือความน่าอับอายประมาณหนึ่งก็คือว่าแพลตฟอร์ม Smart Home ยอดฮิตนะครับผมอย่าง Google Home Alexa Apple Home รวมถึงโปรโตคอลอย่าง Matter มันก็ไม่ได้รองรับนะครับผมมันไม่รองรับสักอย่างแต่ว่ามันก็พอมีวิธีที่เราจะเอาเซ็นเซอร์บางอย่างเข้าไปใน HomeKit ได้ถ้าเรามี Home Assistant นะก็คือใช้ Integration HomeKit Bridge ซึ่งมันก็จะส่งต่อข้อมูลจาก Home Assistant น่ะไปเข้าใน Ecosystem ของ Apple Home นะครับผมซึ่งค่าที่แสดงใน Apple Home ก็จะมีอุณหภูมิความชื้น CO2 PM 2.5 และก็ PM 10 แค่นี้ค่าอื่นไม่เข้าครับผมส่วน Matter ผมลองพยายามหาวิธีให้มันเข้าไปใน Ecosystem ของ Matter แล้วด้วย Add-on ที่เป็นแบบ Matter Bridge อะไรอย่างเงี้ยก็พบว่าบางอย่างมันก็เข้าได้นะครับผมแต่ว่าบางอย่างที่ว่าก็คือมีแค่อุณหภูมิกับความชื้นนะครับผมค่าอื่นผมไม่เห็นว่ามันปรากฏอันนี้ผมลองเชื่อมต่อมันเข้ากับแอป Aqara Home ผ่าน Matter ก็ปรากฏว่าAqara Home ก็เห็น Air Gradient Open Air ก็คือเห็นตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิกับเซ็นเซอร์ความชื้นนะครับผมแค่นั้นไม่มีค่าอื่นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มไหมแต่ว่าที่แน่ๆคือมันยุ่งยากครับผมโอเคสรุปอันที่ผมคิดว่าดีนะครับผมก็วัดค่าได้หลายอย่างวัดค่าคุณภาพอากาศมันครอบคลุมดีมากเลยล่ะทั้ง PM ทั้งคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งไนโตรเจนออกไซด์ทั้ง VOC นะครับผมเพราะว่าคุณภาพอากาศเนี่ยมันไม่ได้ประกอบด้วยแค่ PM อย่างเดียวนะครับผมเราต้องพิจารณาจากหลากหลายค่าเข้าไปด้วยกันนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอีกผมก็จะพูดแค่นี้แหละแล้วก็อีกอย่างที่ชอบก็คือแดชบอร์ดที่ให้มามันละเอียดดีแล้วก็มีฟังก์ชันเยอะมากใช้งานได้กว้างขวางมากเหมาะกับพวกหมกมุ่นมากๆนะครับผมแล้วอีกอย่างก็คือเข้า Home Assistant ลิ้นพันกันหมดละเข้า Home Assistant ได้ง่ายมากแล้วก็ทุกเซนเซอร์ทุก Entity ทุก Configuration ทุก Diagnostic มันเข้าไปทั้งหมดเลยใน Home Assistant นะครับผมทุกอย่างจัดเต็มมันยอดเยี่ยมเลยแล้วก็ Component ก็คืออุปกรณ์ในตัว Open Air มันก็เชื่อมต่อกันเป็นโมดูลทำให้มันซ่อมแซมได้ง่ายเราเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ง่ายนะครับผม
แล้วก็มีอะไหล่ขายอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากครับเราไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งหมดถ้ามันพังขึ้นมาส่วนราคาก็ถือว่าค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับมอนิเตอร์อุปกรณ์วัดค่าคุณภาพอากาศที่วัดได้หลากหลายได้มากขนาดนี้ในราคานี้นะครับผมอันนี้มันราคา190 US ดอลลาร์190 เหรียญสหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยตอนนี้นะประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทประมาณนี้ส่วนมาพูดถึงสิ่งที่ผมคิดว่ายังไม่ดีหรือว่าสิ่งที่อาจจะต้องปรับปรุงหรือทำให้ดีขึ้นกว่านี้ก็คือไอ้แดชบอร์ดนี่แหละอาจจะทำแดชบอร์ดอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทำให้ดูง่ายๆสำหรับคนทั่วไปบ้างนะครับผมบางคนที่เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้ใส่คู่มือแล้วก็วิธีการเซตอัพอย่างเงี้ยเข้ามาในกล่องด้วยจะดีมากแต่ก็คือผมไม่รู้ว่าจะมีคนอ่านไหมนะแต่ว่าส่วนตัวผมจะเปิดอ่านครับผมแล้วก็ตอนนี้มันมีขายแค่ในเว็บไซต์ Air Gradient ถ้าพูดถึงตลาดไทยเนี่ยตลาดในประเทศไทยนะผมคิดว่าคนไทยไม่ค่อยชอบที่จะซื้อของจากเว็บผู้ผลิตโดยตรงเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าคนไทยชอบซื้อแบบมันชินแล้วกับการใช้แพลตฟอร์ม Marketplace แบบ Shopee Lazada อะไรแบบนี้เพราะมันสะดวกกว่าเพราะว่าเขาซื้อของในนั้นอยู่แล้วแต่ว่าผมก็เข้าใจว่า Air Gradient ไม่ได้อยากจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับแพลตฟอร์มพวกนี้เพราะว่ามันจะทำให้ต้นทุนในการขายผลิตภัณฑ์เขามันสูงขึ้นนะครับผมแต่ก็นั่นแหละมันก็อาจจะทำให้คนไทยอาจจะคนในภูมิภาคอื่นด้วยผมไม่แน่ใจแต่อันนี้จากที่ผมเคยสำรวจมาคร่าวๆคนไทยอาจจะไม่ค่อยชอบซื้อจากเว็บผู้ผลิตโดยตรงเท่าไหร่แล้วก็พูดถึงราคานะครับผมที่ผมคิดว่าสำหรับตลาดไทยนะพูดถึงในตลาดไทยแม้ว่าราคา 6-7,000 เนี่ยมันจะถูกเมื่อเทียบกับความสามารถของมันกับยี่ห้ออื่นที่ทำได้ใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าพูดถึงรายได้แล้วก็กำลังซื้อที่คนจะเต็มใจซื้อจะจ่ายกับของแบบนี้ผมคิดว่ามันยังราคาสูงอยู่นะแม้ว่าคนไทยจะตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการรับรู้การปรับปรุงคุณภาพอากาศก็ตามทีแต่ว่าผมคิดว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าเงิน 6,000 ถึง 7,000 บาทเนี่ยถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรสำหรับรายได้ของชาวไทยโดยเฉลี่ยอันนี้ผมไม่ได้เหยียดนะครับผมเพราะว่าคนไทยไม่ได้เหยียดว่าคนไทยรายได้ต่ำเพราะว่าผมก็รายได้ต่ำเหมือนกันครับผมโอเคยังไงก็ตามทีผมก็จะบอกว่าในเว็บ Air Gradient น่ะมันมีขายแบบ DIY ด้วยก็คือแบบที่ยังไม่ได้ประกอบมาเสร็จสับยังไม่ได้ไขสกรูอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องเอาอุปกรณ์ต่างๆแต่ละโมดูลมาเสียบกันเองนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องบัตรกรีนะแค่เอาสายไฟมาเสียบต่อกันคือมันก็จะมีคอนเนคเตอร์ให้ต่อเหมือนเราเสียบปลั๊กไฟแหละเขาก็จะมีแผนผังให้มีคู่มือให้นะครับผมเสียบสายต่อสกรูขันสกรูให้แน่นแล้วก็ฮาร์ดแวร์ทุกอย่างมันเป็นแบบเดียวกันเลยกับแบบที่ขายในราคา 6-7 พันไอแบบ DIY มันจะราคาอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาทหรือประมาณ125 เหรียญสหรัฐนะครับผมก็ถูกลงมาเยอะอยู่เกือบครึ่งหนึ่งครับผมก็ผมคิดว่าถ้าใครพอจะประกอบได้ก็ซื้อแบบ DIY ก็น่าจะประหยัดเงินช่วยประหยัดเงินได้ดีกว่าราคานี้ก็ดูสมเหตุสมผลด้วยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยล่ะในราคานี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันมีเว็บสำหรับพูดถึงตลาดไทยอีกละตลาดไทยไม่ใช่ที่ขายผักแต่คือตลาดในประเทศไทยเนี่ยถ้ามันมีหน้าเว็บที่เป็นภาษาไทยอาจจะ localize ให้เป็นสำหรับคนไทยมากขึ้นอย่างนี้ผมก็คิดว่าน่าสนใจเพราะว่าตอนนี้คนไทยอาจจะไม่ได้รู้จัก Air Gradient เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อาจจะมีตัวเลือกให้จ่ายเป็นเงินบาทด้วยดีไหมอาจจะถูกลงได้กว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเควันนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่ปีหน้า ก็หวังว่าจะได้ทำวิดีโอบ่อยๆบ้างนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินก็เอาเถอะถ้ามีโอกาสก็จะได้เจอกันนั่นแหละขอบคุณทุกคนมากถ้าใครดูได้ขนาดถึงตอนนี้ผมก็ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็
ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้นะครับผมดีใจที่ได้คุยกับทุกคนนะครับผมวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย